ดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจากมารินีชาแนลนะคะวันนี้นุ้ยจะมาพูดถึงเรื่องว่าถ้าเกิดสมมติอย่างเช่นคนไทยเกิดเสียชีวิตในอเมริกาเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำมีอะไรบ้างนะคะซึ่งอาจจะแตกต่างไปในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตามแต่สเตทหรือว่าเมืองที่เราอยู่นะคะแต่ว่าอย่างแรกเลยเนี่ยเมื่อมีคนจากไปนะคะทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าจากไปตายที่ง่ายๆตายที่บ้านที่โฮมแคร์หรือว่าที่โรงพยาบาลหรือว่าเป็นอุบัติเหตุในการจัดการจะมีข้อแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะถ้าที่โรงพยาบาลเนี่ยทางแผนกโรงพยาบาลหรือว่าโฮมแคร์หรือฮอสพิส Nursing Care เนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยจัดการเรื่องเอกสารการตายให้นะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีผู้เสียชีวิตในบ้านเรานะคะสิ่งแรกคือเราต้องโทรหานายวันนะคะเจ้าหน้าที่จะเข้ามาแล้วก็ดูว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตจริงหรือเปล่านะคะต่อจากนั้นเนี่ยเราอาจจะเป็นคนติดต่อเรื่องใบมรณบัตรกับทาง Health Department เองสมมุติว่าคนนั้นเสียชีวิตในบ้านเราแน่นอนแล้วนะคะก็คือเราต้องติดต่อทาง Mortuary อะค่ะหรือคนที่เป็นคนทำศพโดยเฉพาะนะคะของที่อเมริกาซึ่งข้อมูลเนี่ยนี่ว่าสามารถ Google หาได้ว่ามีที่ไหนบ้างที่ด้านเนี่ยเขาก็อาจจะช่วยติดต่อเรื่อง Death Certificate ให้ได้ด้วยนะคะอย่างกฎหมายของวอชิงตันเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราจะเก็บร่างของผู้เสียชีวิตเอาไว้มากกว่า24ชั่วโมงหรือว่าจะต้องมีการ transport มากกว่า24ชั่วโมงเนี่ยจะต้องมีการฉีดฟอร์มาลีนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าส่วนใหญ่ก็คงจะมากกว่า24ชั่วโมงอยู่แล้วก็ต้องติดต่อทางมอร์ชัรีนะคะให้คือเขาจะมารับบอดี้ค่ะไปฉีดฟอร์มาลีนนะคะแล้วต่อจากนั้นนะคะก็คือการทำศพทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้เสียชีวิตเป็นศาสนาอะไรใช่ไหมคะอาจจะเป็นศาสนาพุทธหรือศาสนาคริสต์ทีนี้วัดไทยในอเมริกาเนี่ยมีเยอะพอสมควรแต่เท่าที่ทราบไม่มีวัดไหนที่ทำการชาปนกิจนะคะไม่มีเมนเผาศพเพราะฉะนั้นเนี่ยศพถ้าจะเผาหรือเพื่อเก็บอัฐิหรืออะไรก็แล้วแต่จะต้องผ่านทางบริการทางด้านการเผาโดยเฉพาะนะคะเขาก็จะมารับบอดี้ไปแล้วก็จัดการศพทีนี้มันจะมีเซอร์วิสบริการอยู่หลายแบบแล้วก็ราคาก็จะต่างกันไปถ้าเกิดจะไม่ตกแต่งศพเนี่ยก็คือถูกที่สุดก็คือทำการเผานะคะก็ค่าใช้จ่ายก็ตกอยู่ที่1,000 กว่าเหรียญแต่ถ้าเกิดจะมีการตกแต่งศพแล้วเอาไปทำพิธีทางศาสนาจะเอาไปทำพิธีทางศาสนาที่วัดเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะชาร์จเท่าไหร่แต่ว่าอีกจะน่าประมาณสัก 2,000 เหรียญได้เพราะว่าจะมีขบวนการที่มีรายละเอียดเยอะแล้วต้องใช้คนเพิ่มด้วยค่ะนะคะเขาก็จะมีการตกแต่งศพให้เพื่อมีการพิธีรดน้ำศพแล้วเรื่องทางวัดก็คือสามารถโทรติดต่อทางวัดได้ว่าทางวัดนั้นมีรับสวดมนต์หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะหลังจากทำพิธีกรรมเสร็จแล้วก็คือเจ้าหน้าที่เขาก็จะเอาพากลับมาที่ตรงมอร์ชัรีนะคะเพื่อทำการเผาค่ะพอศพเผาเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะมีบริการเก็บอัฐิทีนี้อัฐิเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทางญาติหรือคนที่มีอำนาจทางด้านนี้นะคะว่าจะเอาไปลอยอังคารหรือว่าจะพากลับเมืองไทยนะคะถ้าลอยอังคารก็จะมีค่าใช้จ่ายในการเอาเรือออกไปอีกต่างหากนะคะก็อาจจะ500 เหรียญหรืออะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดจะเอากับไทยอีกอย่างนึงนะคะถ้าจะลอยอังคารเนี่ยต้องขออนุญาตทางเจ้าหน้าที่ในหมายถึงว่าที่เมืองนั้นๆด้วยต้องบอกเขาอะค่ะว่าเราจะไปลอยอังคารก็คือต้องขออนุญาตทำเรื่องทำราวก่อนนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะใบมรณบัตรของไทยเองก็ต้องทำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทางญาติเนี่ยจะต้องติดต่อกับสถานกงสุลที่อเมริกานะคะสมมุติเกิดขึ้นที่อเมริกาแล้วกันนะก็คือจะต้องมีการใบฟอร์มนะคะในการเพื่อยื่นขอใบมรณบัตรนะคะต่อจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะเอาบอดี้ร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ย
กลับไปทำพิธีกรรมที่เมืองไทยอันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายสูงมากอย่างน้อย10,000 เหรียญขึ้นไปนะคะเพราะว่ามีขบวนการที่ค่อนข้างยุ่งยากทั้งเอกสารแล้วก็อะไรหลายๆอย่างถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะสามารถไปดูคลิปของน้องมิได้นะคะซึ่งเป็นแอร์โฮสเตสเธอก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับการขนย้ายศพผ่านทางเครื่องบินนะคะว่าเป็นยังไงนะคะทีนี้นอกจากยื่นเรื่องขอเอกสารแล้วนะคะก็ต้องติดต่อกับกงสุลของไทยในประเทศนั้นๆอีกด้วยค่ะในการที่จะขนศพกลับเข้าไปนะคะถ้าเกิดทางญาติไม่ได้ประสงค์ที่จะนำศพกลับประเทศนะคะก็อาจจะฝังก็ได้ค่ะแต่การฝังแล้วก็การซื้อสถานที่ฝังเนี่ยก็คือที่อเมริกาคือมีค่าใช้จ่ายแพงมากก็เป็น10,000 เหรียญเช่นกันนะคะเดี๋ยวนี้คนอเมริกันเองก็ไม่นิยมที่จะฝังแล้วค่ะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเผาเนี่ยค่าใช้จ่ายต่ำกว่านะคะแล้วก็สะดวกกว่าด้วยและยังมีอีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับคนที่อยากจะเป็นอาจารย์ใหญ่ที่อเมริกานะคะก็สามารถทำได้ค่ะอย่างตรงdriver license เนี่ยตรงบัตรใบขับขี่ของที่อเมริกาค่ะเราสามารถแปะสติ๊กเกอร์แล้วก็แจ้งความจำนงได้ว่าเราอยากจะเป็นอาจารย์ใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากร่างกายเราจากไปแล้วนะคะเจ้าหน้าที่เขาจะมารับศพแล้วก็เอาไปเพื่อทำการเรียนรู้ต่อจากนั้นเนี่ยเขาจะทำการเผาให้เองโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะและเมื่อเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะเอาอัฐิเนี่ยส่งให้ญาติด้วยค่ะอันนี้ก็จะได้บุญด้วยค่ะแล้วก็เป็นการประหยัดไปด้วยค่ะสำหรับกรณีคนที่ไม่มีญาติอยู่ที่นี่นะคะหรือว่าเรามีญาติอยู่ต่างประเทศแล้วเขาเกิดเสียชีวิตแล้วเราไม่สามารถจะเดินทางไปรับศพหรือรับอัฐิได้ด้วยตัวเองนะคะสามารถติดต่อกับกงสุลไทยได้นะคะก็คือเขาจะมีกรอกฟอร์มให้กรอกฟอร์มเพื่อยื่นขอความช่วยเหลือได้ค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยค่ะที่ติดตามชมนะคะนุ้ยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย